เห็นอะไรเลยอ่ะโอ้สุดยอดเลยอ่ะตกหนักมากอ่ะโอ้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับดูเตียงนี้ได้ใช้กี่ครั้งนะคะโอ้ทุกวันนะคะจนไม่ได้ใส่ยังไงใช้จนคุ้มแล้วได้เดี๋ยวจะได้บอกว่าได้ใช้ว่าใช้ตลอดเลยอันนี้เตียงไอปี แล้วเปย์นะคะได้ใช้งานใช้หมดทุกครั้งเนี่ยที่เที่ยวมาให้แล้วจะมีเปย์สีแดงนะคะอ๋อปีนั้นต้องทีมหน่วยนะหน่วยฉุกเฉินเขากู้ภัยครับฝนตกหนักมากเลยครับผมวันนี้จะไปทางไหนล่ะครับพี่น้องสายเรียบคลองครับเรียบคลองเขาเรียกอะไรนะคลองส่งน้ำมันเดินนะครับคงจะไปตรงมานี่ครับผมมาบางทีสุดยอดเลยโอ้
แพทย์นะครับ